ตอบสู้น้องไม่เก่งนะตอบไม่เก่งพี่ก่อนเลยครับ3 EPผ่านไปแล้วมีอะไรบอกเล่าอย่างที่ทุกคนทราบเลยค่ะน้องสองคนก็นำพาเรตติ้งมาให้เราชื่นใจเลยค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ในเรื่องของเฟอร์เรเมนที่ประสบความสำเร็จนะคะที่เป็นที่รักของทุกคนดีกว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเป็นซีรีส์ชุดที่ทุกคนให้การต้อนรับแฟนๆขับทุกด้อมของน้องๆทุกคนเนี่ยมันไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ที่ทุกรอบทุกคนเนี่ยถูกรักกันถูกช่วยกันเทรนทุกวันเสาร์อะไรเงี้ยคือบ้านไหนใครมีอะไรปุ๊บทุกคนก็จะช่วยแบบโอบอุ้มมันก็คือเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆแล้วก็คือรู้สึกว่าชื่นใจขนลุกเอง มันรู้สึกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ Amazing มากๆแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆ2 คนรู้สึกว่านำพาซีรีส์พี่ติ๊กนี่คือแบบว่าให้แบบว่ามีชื่อยิ่งขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเกินที่เราคาดหวังเลยนะครับโหเกินคาดค่ะเกินคาดคือชื่นใจคือ EP แรกออกมาทุกคนก็แบบให้การต้อนรับน้องๆดีมากคือทั้งแฟนไทยทั้งอินเตอร์แฟนซึ่งตอนนี้ผนึกกำลังรวมกันมากไม่รู้บางทีแปลกันออกไม่ออกก็รู้สึกว่า ทุกคนได้แบบว่ารวมจอยกันด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแฮปปี้มากๆค่ะรู้สึกว่าก็หายเหนื่อยน้องๆหายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยค่ะพี่ก็คิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้ครับไม่ควรชอบแบบเยอะนะคือพี่ติ๊กว่าอย่างแรกเลยเสน่ห์คือจากน้องๆของแต่ละคนก่อนคือแต่ละเรื่องอ่ะมันมีมนต์เสน่ห์มันมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนโดยที่แต่ละคนจะไม่ได้ขี่คาแรคเตอร์กันเลยทุกคนจะมีโฟกัสมีบุคลิกมีคือเรียกได้ว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันโดยชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยมวลรวมของแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะบ่งบอกอีกว่ามวลเรื่องของแต่ละเรื่องเนี่ยถูกชี้ชัดไปแบบไหนเป็นสไตล์แบบไหนเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการเสพวิธีการดูที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกซ้ำมันไม่ถูกเล่าเรื่องแบบคอนติเนียแต่ว่าเปลี่ยนเรื่องใหม่ปุ๊บพี่น้องก็ยังอยู่แต่ว่าการเล่าเรื่องหรือซีรีส์ที่ออกมามันก็จะอรรถรสกันอีกแบบซึ่งมันมีมุมมองที่การชมที่แบบมันแตกต่างกันไปเลยโดยสิ้นเชิงค่ะองค์ประกอบภาพรวมอย่างโลเคชั่นสถานที่ต่างๆคนก็พูดถึงกันเยอะคือโลเคชั่นสวยมากตอนนี้จะขายการท่องเที่ยวนะคะทช่วยเข้าพวกหนูด้วยนะคะ ก็โลเคชั่นเนี่ยพี่ฝ่ายโลเคชั่นเขาก็หาสถานที่ได้เก่งมากจริงๆก็มีทั้งสมบุกสมบันกันบ้างความเป็นจริงละครเนอะเพื่อจะหลีกเลี่ยงพวกผมก็จะมีสมบุกสมบันกันบ้างน้องๆก็อดทนแต่ว่าเพื่อมุมมองที่สวยงามมีอะไรที่รู้สึกว่าให้ได้ขายอันซีนไทยแลนด์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากขายบางที่เราไปสร้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะได้เริ่มเห็นฉากนั้นกันเนี่ยก็ฝ่ายโลเคชั่นฝ่ายพ็อปก็ไปสร้างขึ้นมาจนแบบว่าตรงหาดตรงนั้นมีความรู้สึกว่าขอโลเคชั่นนั้นอ่ะปิดเลยได้ไหมแบบว่าอยากเอาเก็บไว้เป็นที่ให้คนมาท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ลื้อได้ไหมอยากรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ท่องเที่ยวแบบว่าเวลาใครมาแล้วก็กลายเป็นว่าซีรีส์เรื่องนี้เคยมาถ่ายนะอะไรเงี้ยสินะคะว่าอยู่มาถ่ายตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักเราถูกสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะจนถึงวันนี้3 ปีผ่านไปมีเรื่องในเซอร์ไพรส์กับแฟนเซอร์ไพรส์หมดเลยเซอร์ไพรส์หมดเลยแต่รู้สึกว่ามันเร็วมากคือตอนเราถ่ายรู้สึกว่ามันก็รู้สึกว่ามันไปเรื่อยๆของมันแต่ว่าตอนออกกัน EP แรกเรื่องแรกกว่าจะถึงเรื่อง3น่าจะนานอยู่แต่เผลอแป๊บเดียวเรามาถึงแบบว่ามาถึงเรื่องที่3นะคะเร็วมากก็อย่างที่บอกว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลาเพราะระหว่างที่เราออกอากาศแต่ละเสาร์เนี่ยมันถูกผ่านเวลาแล้วเราก็ต้องเตรียมงานไปเรื่อยๆมันก็ถือว่าวันเวลาค่อนข้างจะรวดเร็วค่ะคนลงบ้างเป็นไงบ้างครับรู้สนั่นหวั่นไหวเดี๋ยวมันก็จะมีอีก มันจะมีอีกค่ะเดี๋ยว EP ที่เรามาดูกันล่าสุดก็เป็น EP 4ก็จะได้ลงเรือกันแล้วเพราะว่าขึ้นรถแล้วรถด้วยแล้วรถผักแล้วทุกอย่างแต่ชอบพี่ติ๊กชอบเลยรู้ป่ะคุณบูคุณจะให้ฉันนั่งรถดีๆหน่อยไม่ได้เหรอเป็นรถที่ดีแล้วก็มีกล้วยให้กินด้วยอร่อยทีนึงดีมากใช่ก็สมบุกสมบันค่ะแล้วก็คิดว่าแฟนๆน่าจะเอนจอยไปด้วยกันเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแฟนๆก็เอาใจช่วยทั้ง2 คนเหมือนกันให้แบบรอดปลอดภัยรู้สึกอย่างนั้นก็เดี๋ยวรอชมความน่ารัก
ของทั้งคุณบูแล้วก็หมดลมค่ะ ในจุดเปลี่ยนของตัวละครคือจะเปลี่ยนได้ก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อย หนูว่ามันก็เริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่ EP ที่3แล้วแหละ แล้วพอ EP ที่4เนี่ยที่กำลังจะถึงเนี่ยเขาก็เหมือนใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็อาจจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนค่ะ ตอนนั่งดูเองก็บอกแอบยิ้ม แอบ ๆแต่ก็ตกคุณได้เยอะมากสำหรับหมดลมในบทบาทนี้ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ เพราะว่าฟินไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็ทั้งบู๊ทั้งยิงปืนทั้ง โอเยอะอะเยอะเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าแฟนๆน่าจะแบบชอบแล้วก็พี่ๆที่เปิดช่อง7เปิดไอชีอีนี่น่าจะสนุกกันเลย20:30 แล้วถ้าเป็นตัวเราคิดว่าเสน่ห์ของบทลมตัวละครตัวนี้ยังไงครับทำให้คนถึงแบบหลงรักขนาดนี้ หนูรู้สึกว่าเขามีความทะเลนน่ะ แบบมีความน่ารักในตัวเอง แต่ว่าในโหมดของการจริงจังการทำหน้าที่การเป็นตำรวจอะไรเงี้ยเขาก็มีความจริงจังเหมือนกันนะเขาก็ไม่ได้ปล่อยเล่นๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูแบบอารักขาเจ้าหญิงจริง ๆ แบบอยากให้ปลอดภัยจริง ๆอะไรเงี้ยแล้วพอคนดูได้เห็นเคมีอะไรบางอย่างที่เวลาเขาอยู่ด้วยกันหรือว่าเขาคิดจะทำอะไรอ่ะมันก็เลยออกมาแบบน่ารักดีค่ะ ที่คุณได้เช็คฟีดแบ็กเหมือนที่ติ๊กเช็คไหมฮะเป็นไงบ้างหลังๆได้ดูฟีดแบ็กที่แบบของคน คือเราก็จะอ่านคอมเมนต์เป็นคนที่ชอบเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็คือเวลาอ่านแล้วแบบว่ามีกระแสที่บอกว่าโอ้โหชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเรายิ้มแก้มปีแล้วแบบอย่างที่บอกอะทุกบ้านทุกคนช่วยกันแล้วก็แบบว่ามานั่งอ่านทุกข้อความรู้สึกว่ามันถูกอมยิ้มฟีดแบ็กก็คือมันเป็นทางที่ดีหมดเลย แล้วก็น้องๆเองเขาเล่นกับบทบาทของเขาได้ในความรู้สึกไปที่เนี่ยเขาเก็บรายละเอียดได้หมด คือด้วยความเป็นฟรีเนี่ยเราจะอย่างเงี้ยปุ๊บนะแต่หน้าตาเขาบางทีเขานิ่งๆแต่ตาเขาเก็บเขาเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เก็บรายละเอียดดีเทลค่อนข้างดีมาก จริงๆเขาเป็นคนที่เล่นดีจริงๆคือเห็นเขาอย่างเงี้ยเผยๆแบบกินเคี้ยวเหมือนฝรั่งหรืออะไรเงี้ยเท่ๆของเขาอะแต่ว่าตาเขาแบบeye contact เขาก็จะมีโมเมนต์ที่ eye contact กับเหตุการณ์ แต่เขาดูกวนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เก็บโมเมนต์ของความแบบคาแรคเตอร์เขาได้ดีอะไรเงี้ยส่วนคนนี้ในความรู้สึกที่มีความรู้สึกว่าเขาเล่นแล้วน่าถนอมอ่ะ เขาเป็นเบกกี้ที่เป็นเจ้าหญิงที่น่าถนอมจริงๆอ่ะเขาดูตะมูตะมีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันดูแบบว่า เจ้าหญิงน่ารัก เจ้าหญิงน่ารักซึ่งแบบว่าถ้าเราเป็นเจ้าหญิงน่ารักคงไม่ได้เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยเขามีความตะมูจริงไหมจริงๆค่ะ ที่ตอนนี้คือไปไหนคุณเรียกเจ้าหญิงนะ ใช่ เป็นยังไง โอ้เบกรู้สึกว่าสนุกมากเลยนะคะ ในการเล่นเรื่องนี้ มันเหมือนแอดเวนเจอร์จริงๆแหละค่ะ ทั้งโลเคชันหรือบทบาทที่ต้องทำอย่าง EP 4วันเนี้ยก็จะเห็นเราเริ่มไม่ได้เป็นเจ้าหญิงขนาดนั้นแล้วเหมือนถ้าดูจาก EP 1 2ยังเป็นแบบเจ้าหญิงสง่างามการพูดก็จะเป็นยังเป็นคงเป็นเจ้าหญิงค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนพอเขาไปถึงเกาะ ใช่ เขาจะเหมือนสวมอีกบุคลิกหนึ่งขึ้นมาทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็จะได้เห็นโมเมนต์แบบน่ารักระหว่างอยู่ตรงนี้ค่ะ ความท้าทายที่แต่ผู้หญิงคือเราได้เป็น2 คน ใช่ค่ะ ก็จริงๆถ้าให้เบกนับจริงๆเบกสวมเป็น3เพราะว่าเป็นบรูใช่ไหมคะ แล้วก็ฮาเลนาที่ต่อหน้าคนอื่น แล้วก็ฮาเลนาของตัวเอง มันก็จะต้องสร้างสเต็ปที่ไม่เหมือนกัน เหมือนฮาเลนาที่เบกกับที่ฟิลคิดกันว่า อยากให้เป็นฮาเลนาที่มีความกลัว ความกลัวอยู่ใน ใช่กลัวแล้วก็แพนิคตลอดเวลาอยู่ใน survivor mode ตลอดเวลาค่ะทำไงให้เอาตัวรอดแค่ไม่อยากตายค่ะ นั่นคือความคิดของฮาเลนาแต่ถ้าฮาเลนาอยู่ต่อหน้าใช่อยู่กับเกรซปุ๊บ ก็จะเป็นคนที่แข็ง แข็งแกร่งไหมคะ แข็งแกร่ง แต่ว่า แข็งแกร่ พ ง ออันนี้ปุ๊บไม่ใช่แล้ว พออยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาก็ต้องสวมเป็นเจ้าหญิง ซึ่งมันก็จะมีความแบบอันนี้ เนาะ เนาะ ก็จะมีแบบความคอนทราสต์เบา ใช่ ๆ โดยที่คอนทราสต์ก็คือในที่นี้คือทางสายตาที่น้อง ใช่ จะต้องแสดงออกมาว่า ให้รู้สึกว่าความหวาดกลัวความแข็งแกร่ง ความอ่อนโยน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการเล่นสายตาของเบคอะมันเป็นอะไรที่โฟกัสชัดมาก ใช่ ที่ชอบอะไรในตัวเจ้าหญิงที่สุด เขาเป็นคนน่ารักนะ เย็น ทำไมครับ ไม่น่ารักหรอไม่น่ารักหรอไม่รู้สึกว่าเขาสดใสเขาไลฟ์ดีเขา energy ดี แล้วก็แบบ
ตอนที่เป็นเขาก็รู้สึกว่าน่ารักกับครอบครัวเขาก็น่ารักทุกคนเลย แล้วก็อยู่กับใครเขาก็มีความรอยยิ้มอะค่ะก็รู้สึกว่าน่ารักชอบค่ะ เป็นเจ้าหญิงมันมากมัน ต้องหนีกันไปเรื่อยๆอยู่ อยู่วังดีๆ ไม่ชอบ บางเรื่องดีอยู่แล้ว ใช่ค่ะ แต่ก็นั่นแหละมันจะเกิดความน่ารักระหว่างเส้นทางตรงนั้นแหละความลำบากตรงนั้นแหละค่ะ รวมยังคงปฏิบัติภารกิจต้องต่อไปเรื่อย ก็ก็ใช่ค่ะ จนวินาทีที่เจอคนร้ายแล้วก็หนีแล้วก็เจออีกแล้วก็หนีอีกจนเราไม่หนีแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าเขาจะเจอจุดไม่อยากพูดว่าจุดจบ แต่ก็ไม่ใช่มันส่งความหมายไปไหน อยากให้ทุกคนรอดูจนจบว่าแบบว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหญิงกับคุณบทลมเนี่ยเขาจะเอาชีวิตรอดกันยังไง ใช่ เขาอาจจะมีคาแรคเตอร์ที่แบบมันการตัดสินใจก็ค่อนข้างจะลำบากเนี่ยด้วยเนื้อเรื่องของเขาอ่ะก็คือ ใช่ค่ะ คนอื่นก็จะเป็นคนที่แบบรักในรูปแบบของคนธรรมดา แต่ของเขาต้องตีโจทย์ว่าถ้าฉันจะต้องรักกับผู้หญิงที่เป็นเจ้าหญิงล่ะ ใช่ มันรู้สึกว่ามันจะออกมายังไง มันจะตีโจทย์ยังไงใช่ไหม ใช่ค่ะ มันก็เลยแบบ ใช่ค่ะ มันจะค่อนข้างว่า มันจะรักเกินไปก็ไม่ได้จะทำแบบขอบเขตไหนมันก็เลยจะค่อนข้างสำหรับตัวเขาเนี่ยจะอาจจะต้องคิดตีโจทย์กันนิดนึงว่า การที่จะรักกับเขามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ๆด้วยชนชั้น ใช่มันก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ใช่หมวดลมที่ทะเลนแบบจีบไปเรื่อยแล้วอะไรเงี้ย อ่ะหลังจากนี้ความเข้มข้นแฟนๆจะได้รับชมเรื่องนี้เป็นจุดจบเป็นยังไงนะฮะอยากจะบอกแฟนๆบางคนกำลังตัดสินใจอยู่ว่าผ่านไป3 ปีแล้วอยากเริ่มดู ก็หนีกันไปเรื่อยๆค่ะ ใช่ยังก็อย่างที่พี่ซีนบอกยังไม่ถึงจุดจบ มันเหมือนแบบว่ามันก็เจออุปสรรคอะไรมากมายตลอดทาง ก็เลยคิดว่า อยากให้ทุกคนลองดูเพราะเรื่องน่ารักจริงๆค่ะ นี่แหละฮะชมแล้ว ก็อยากให้แฟนๆ ช่วยเป็นกำลังใจละกันค่ะ อยู่ด้วยกันทุกๆวันเสาร์20:30เพราะว่าตอนได้ดูบนช่อง 7 HD แล้วก็ตอนได้เทรนพร้อมกันมันสนุกมากๆ คือฟินก็อินเหมือนกันแบบว่าเพราะเราอ่ะก็ไม่ได้เห็นว่าขั้นตอนการตัดต่อมันไฟนอลเป็นยังไง แล้วพอเรามาเห็นพร้อมทุกคนอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักอินนะเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ก็เอาใจช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่าง EP ที่แล้วที่ผ่านมาฟินนั่งดูที่เวียดนามกับพี่ทีมโซเลนนี่แหละค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็ อินเฮ้ยทำไมเจ้าหญิงมีอันนี้มี2 คนทำไมเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็อินเหมือนกันหมดก็เลยคิดว่าแฟนๆหรือว่าทุกคนที่ดูทางช่อง7ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเขาให้พี่ๆบ้านวาทิมานิดด้วยค่ะ แล้วก็ฝาก EP ต่อๆไปอีก4 EP แล้วก็ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันในทุกๆ EP ค่ะ สุดท้ายอยากได้นิวไฮกว่านี้อีกไหมครับ โอ้ยขอหน่อยนะคะ ขอนิวไฮเอาท็อปฟอร์ไปเลยค่ะ ที่ค่ะหนูมีโทรศัพท์8 เครื่อง แต่เครื่อง ปิด8 ช่วยกันเทเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราต้องรีบดูรีบเทแต่ว่าแต่ละ EP หลังจากเนี้ยมันจะค่อยๆมีมวลของเรื่องราวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมวลของความรัก มวลของความน่ารัก มวลของความที่จะต้องตัดสินใจความแบบว่าดราม่ามันจะมีความเข้มข้นขึ้น เพราะว่าถูกปูเรื่องมาหมดแล้ว แต่ตอนนี้เป็นเรื่องของเขา2 คนที่จะต้องผจญแล้ว พร้อมกับขายโลเคชันไปด้วย คือทุกคนบอกว่าโอ้โหคนอื่นเขาแบบว่าอ่ะพี่ดินไปเหนือคุณก็รู้นี่แบบว่าพี่ฟ้าก็จะไปกับพี่น้ำเนี่ยก็อยู่แบบว่าทางประจวบนะอันนี้คือไปหาทั้งพี่ดินลงใต้ ไปทุกที่ ลงไปทุกที่ก็เนี่ยก็ฝากน้องๆเพราะว่าเขาเองก็ตะลุยด้วยกันไปทุกที่นะคะ เพื่ออยากให้ผลงานออกมาแบบดีที่สุด แล้วก็เป็นที่แบบว่าชื่นชอบที่สุด แล้วก็รักพวกเขามากที่สุดค่ะ